ราะว่าคนฝรั่งจะกินอาหารอีสานได้ไหม รู้ไหมเราเติบโตจากปลาอืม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 ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่มันเผ็ดเท่าไหร่หรอกเผ็ดสำหรับลูกใช่ไหมสวัสดีครับ Make it easy กลับมาเหมือนเช่นเคยครับปกติแล้ว Make it easy จะอัปโหลดในวันศุกร์นะครับแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นวันเสาร์นะบ่าย2นะเพราะว่ารู้สึกว่าวันเสาร์หลายๆคนก็ยังพอมีเวลาว่างอยู่บ้างนะครับเผื่อจะได้เปิดดูเนาะล่าสุดนี่คือลองทำอาหารอีสานนะครับเอาขึ้นไปอวดชาวโลก Facebook ปรากฏว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไงไหนลองดูหน่อยแต่จริงๆแล้วเขาก็ว่าง่ายนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะสำหรับเมนูนี้นะครับแต่หลายคนก็บอกว่าสุกัญญาฉันอยากรู้ว่าเธอหน้าฝรั่งเธอทำยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จัดในคลิปนี้เลยแล้วกันครับเป็นเมนูอีสานซึ่งขึ้นชื่อมากๆนะฮะซุปมะเขือนะครับสุกัญญามีมะเขือยาวที่แบบเก่าๆเหลืออยู่นะครับหนึ่งลูกแล้วก็มีผักชีนะครับมีพริกแล้วก็หอมกระเทียมส่วนปลาปกติเขาใช้ปลาทูกันใช่ไหมเราไม่มีปลาทูเรามีแบบ ซื้อตามห้างเนี่ยแหละครับก็เก็บไว้นานแล้วครับปลาทูไม่มีแต่ซาบะโอเคนะใช่จะไปดูกันโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นเราก็จะเอามะเขือยาวนะครับเอาเป็นต้มก่อนนะครับขนาดต้มเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณสักช้อนโต๊ะนะให้น้ำปลาร้ามันเข้าเนื้อมะเขือนะครับทีนี้เราก็จะเอาปลาลงไปเมื่อมันเดือดนะครับย่อนไปเลยฟึดฟึดเราก็ดูว่ามะเขือมันสุกเมื่อไหร่ปั๊บเราค่อยโอเคกับมันจ้าโอเคตอนนี้เรามาดูซิว่ามะเขือมันสุกหรือยังมันก็สุกแล้วนะฮะมะเขือมันก็สุกง่ายอยู่นะฮะปลาก็สุกแล้วเพราะฉะนั้นเอาออกไปเตรียมไว้ก่อนนะครับเราจะมาคั่วพริกกันมันเริ่มมีสีแบบไม่ไหม้แล้วเราก็ได้ยินเสียงเป๊ะๆแสดงว่ามันกำลังจะสุกครับเป๊ะๆหน่อยย่างอันนี้ถือว่าเป็นการย่างนะเรียกว่าคั่วพริกนะมันเริ่มไหม้แบบนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงอันนี้เราก็ผัดแล้วเรียบร้อยเราก็เอาพริกมาสำหรับตำเลยนะครับเอาไว้ข้างหลังก่อนโอเควางได้ทั่วก็ตำเลยครับโขลกครับโขลกดีนะที่มีแว่นตาไม่งั้นมันกระเด็นเข้าตานะเวลาปั่นนี้ดูผู้ดีมากเลยฮะแต่เวลาตำนี่คือ มีอาการ afraid เพราะเคยโดนพริกเข้าตาแล้วเราก็เอาเนื้อปลาใส่ลงไประวังก้างนิดนึงนะครับ
เราก็จะใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะครับอึบอย่าใส่เยอะนะครับ ความดันถามหาน้ำปลาร้าสิครับขาดไม่ได้เนาะ ปลาร้าครับหมดไปเลยพี่น้องอึบน้ำตาลตัดหน่อยนึงนะครับไม่งั้นมันจะติดเค็มไปนะไงเอามะเขือลงไปเลยครับพร้อมกับน้ำปลาร้านิดหน่อยที่มีอยู่แค่ที่ต้มอย่าให้เยอะอย่าให้เยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นต้มซะเนี่ยมาเอาผักชีโรยลงไปเลยปึ๊บนี่แหละครับเรียบร้อยแล้วที่เขียนกันในแพลตฟอร์ม FB นะว่าฝรั่งจะทำได้อย่างไรนะครับฝรั่งก็ทำอย่างนี้แหละครับ แล้วมันก็อร่อยเหาะมากๆเลยนะเมนูง่ายๆเนาะแล้วก็จริงๆแล้วทำง่ายมากเลยนะแค่มีมะเขือจะเป็นมะเขือเปราะหรือว่าจะเป็นมะเขือยาวก็ได้นะแล้วแต่มะเขืออะไรก็ได้ครับก็เป็นซุปมะเขือแล้วแหละแต่ที่สำคัญคืออันนี้แหละครับปลาร้าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นปลาร้าที่ดีนะครับปลาร้าที่หอมปลาร้าที่ต้มแล้วเป็นปลาร้าที่เรียกว่าผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะครับไว้ใจได้นะแล้วก็รสชาติหอมอร่อยครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับแม้จะเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆเช่นนี้ซึ่งเขาก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะเพียงแต่ว่าหลายคนอยากรู้ว่าหน้าฝรั่งมึงทำเป็นด้วยเหรอได้จ้ะอร่อยจ้ะ ชอบจ้ะแป๊บเดียวหมดนะจ๊ะที่บ้านหลังเนี้ยครับเพราะว่าอะไรที่ออกอีสานเป็นเขยอีสานก็ต้องเงี้ยนะต้องฝึกกินเข้าไว้ต้องฝึกทำด้วยพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับไปดูข้อมูลข้างใต้นะครับลิงก์สำหรับในการสั่งซื้อสินค้าอยู่ข้างใต้แล้วเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับชิมยังชิมแล้วอร่อยมากทำหน้าเหมือนไม่อร่อยอ่ะอร่อยมาก จริงแล้วมันแซ่บมันเผ็ดมันนัวมันเพอร์เฟกต์มันแบบไม่อยากหยุดการกินอ่ะมันรู้สึกหงุดหงิดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอยากกินอ่ะมันอร่อย